บัณฑิตจบใหม่นะคะจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะภูวินตั้งศักดิ์ยืนค่ะแทรฟฟี่ฟองดูภูวินเคยได้ยินไหมลูกผมรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยคือแบบเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยของ user experience ที่ใช้ง่ายและใช้ดีมากๆซึ่งวันนี้ค่ะนักคิดค้นนะคะแล้วก็นักพัฒนาแอปนี้นะคะเดี๋ยวจะมาพูดคุยนะคะแล้วก็ให้ความรู้กับเราด้วยดร.วสันต์ภัทรอธิคมค่ะมันจะดีหรือไม่ถ้าเรามีแพลตฟอร์มคล้ายๆกับที่เราเรียกรถสั่งอาหารช้อปปิ้งในทัฟฟี่ฟองดูก็จะเหมือนกันนะครับเปลี่ยนจากอาหารเป็นปัญหาในประเทศไทยตอนนี้มีครบทั้ง77จังหวัดแล้วเรื่องร้องทุกข์ที่รับมาทั้งหมด 910,000 เรื่องนะครับแก้ไขไปแล้ว 77% ประมาณ 700,000 เรื่องเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสโดยใช้น้อง AI เนี่ยเป็นตัวช่วยของเราพิษณุโลกขอเสียงหน่อยค่ะน่ารักมากๆสวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะวันนี้ค่ะพี่กจินะคะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะมาอยู่ในนะคะ Brands Brain Camp บูสต์สมองเด็กไทยสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดนะคะทุกคนค่ะเราเชิญนะคะสปีกเกอร์ค่ะที่เป็นตัวจริงนะคะตัวตึงในสายงานต่างๆนะคะทั้ง8ท่านนะคะ8หัวข้อค่ะมาพูดนะคะเพื่อให้ความรู้นะคะสร้างแรงบันดาลใจนะคะแล้วก็จุดประกายค่ะความอยากเรียนนะคะในเรื่องของเทคโนโลยี AI นะคะซึ่งน้องๆนะคะน่าจะสนใจกันอยู่ในตอนนี้นะคะผ่านไปแล้ว3ครั้งค่ะทุกคนค่ะรอชมนะคะย้อนหลังได้เลยนะคะที่ www.brandsbraincamp.com นะคะแล้วก็ Facebook ของ Brands World Thailand แล้วก็ YouTube ของ CMMTV ด้วยนะคะเราพร้อมแล้วค่ะที่จะก้าวสู่โลก AI นะคะไร้ขีดจำกัดค่ะกันด้วยเรื่องนะคะวิศวะ IT ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเคยได้ยินแอปนี้ไหมTraffy ฟองดูเคยได้ยินไหมคะหนูเคยได้ยินไหมลูกนี่แหละหนูเคยได้ยินกันทั่วหน้าเลยนะคะวันนี้ค่ะนะคะบุคคลที่สร้างแอปนี้ขึ้นมานะคะอยู่กับเราด้วยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นมาพูดคุยกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะเสียงมันแบบละมุนขึ้นอะไรขึ้นนะคะเรามีเป็นบัณฑิตจบใหม่ค่ะจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะทุกคนพร้อมหรือยังเอ่ยพร้อมแล้วนะคะขอเสียงต้อนรับดังๆให้กับภูวินตั้งศักดิ์ยืนค่ะสวัสดีครับแล้วทุกคนได้แวะไปบูธข้างหลังกันหรือยังครับผมแวะไปแล้วใช่ไหมเช้านี้ได้บูธสมองกับแบรนด์หรือยังครับจ้ามี2เสียงนะมีบางคนไปมาแล้วบางคนยังถ้ายังก็สามารถแวะบูธข้างหลังได้นะครับผมมีแบรนด์ให้ทุกคนอยู่นะครับผมถูกต้องนะคะเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะคะภูวินค่ะภูวินนะคะถือว่าเป็นบัณฑิตจบใหม่หมาดๆเลยด้วยครับผมใช่ไหมคะจากคณะอะไรคะลูกครับผมก็มาจากคณะวิศวกรรมจุฬานะครับผมก็เรียนอยู่ภาค ICE ครับผมหรือว่าInformation and Communication Engineering ครับถ้าเป็นภาษาไทยน่าจะเป็นวิศวกรรมศาสตร์สื่อสารใช่ครับผมใช่ไหมคะเรื่องการสื่อสารซึ่งคนอาจจะงงว่าสื่อสารคือยังไงนะถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะสื่อสารคือครอบคลุมอะไรทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยแหละพวกโทรศัพท์พวก Wi-Fi พวกอินเทอร์เน็ตอะไรที่อยู่บนโลกออนไลน์ก็ถือว่าเป็นการสื่อสารหมดเลยค่ะเราก็เลยลงลึกแล้วก็เรียนเกี่ยวกับวิศวกรรมศาสตร์ทางด้านนั้นใช่ครับเป็นหลักเลยครับอย่างนี้นี่เองนะคะแต่ว่าคณะนี้สาขานี้ได้ยินมาว่าต้องมีการเรียนเกี่ยวกับเรื่อง AI หรือว่าโคดดิ้งด้วยใช่ครับมีบ้างครับผมและจริงๆแล้วไม่ใช่แค่สาขานี้นะหลังๆเนี่ยมหาลัยหลายๆมหาลัยเขาเริ่มปรับหลักสูตรกันแล้วเพื่อสอดรับกับการเข้ามาของ AI ดังนั้นก็จะมีหลายๆสาขาในวิศวะที่ถึงแม้ไม่ได้เกี่ยวกับ AI ก็จะได้เรียนเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันครับผมอย่างน้องๆหลายคนที่สนใจนะคะเกี่ยวกับคณะวิศวกรรมศาสตร์พอเราเข้าไปเรียนปุ๊บก็อาจจะพบกับเรื่อง AI นี่แหละแล้วก็โคดดิ้งต่างๆภูวินค่ะเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์เรื่องราวเหล่านี้มาแล้วเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันสนุกไหมในการเรียนมันยากง่ายอย่างไรหรือว่าน้องๆต้องเตรียมตัวที่จะเข้าไปพบเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านี้ยังไงบ้างคะเรื่อง AI เนี่ยถ้าในเรื่องพื้นฐานเนี่ยมันต้องเข้าใจนอกจากวิธีการเขียนก็ต้องเข้าใจถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ด้วยอย่างเช่นถ้าจะวิเคราะห์ข้อมูลเราต้องรู้ด้วยว่าข้อมูลชุดนี้มันคืออะไรยังไงและจะสามารถเอามาทำอะไรต่อได้อยากให้คิดซะว่า
ถ้าเราทำ AI อะไรสักตัวหนึ่งอะไรที่ AI จะทำได้ ตัวเราเองเนี่ยต้องทำได้ก่อนค่ะแล้วเราก็ต้องคิดต่อยอดไปด้วยว่า AI จะสร้างประโยชน์ให้เราได้อย่างไรถูกไหมคะใช่ครับผมมันเหมือนเป็นการ challenge สมองเราอย่างหนึ่งด้วยใช่มันคือความสนุกในการเรียนไหมภูวินชื่อผมว่ามันสนุกที่ว่าไม่ว่ามันจะเป็นหัวข้ออะไรที่แบบน้องๆอยากทำน้องๆเนี่ยจะต้องไปศึกษาเรื่องสิ่งนั้นด้วยซึ่งหลายๆครั้งมันจะเป็นสิ่งที่เราสนใจอยู่แล้วแต่รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกสำหรับใครหลายๆคนเลยสมมติว่าน้องๆเนี่ยไปเรียนเกี่ยวกับ AI มาน้องๆมีปัญหาที่ต้องการจะแก้น้องๆมีชุดข้อมูลเพื่อจะเอามาแก้ปัญหาเหล่านั้นก็เอาไปประกอบกับ AI เพื่อจะเกิดโซลูชันหรือว่าทางแก้เหล่านั้นออกมาใช่ครับผมคืออยากให้คิดถึงเรื่องการเขียนโค้ดเรื่อง AI เรื่องเครื่องมือทางวิศวกรรมต่างๆเป็นแค่เครื่องมือในการแก้ปัญหาเพราะผลสุดท้ายแล้ววิศวกรรมคือคณะแห่งการแก้ปัญหาดังนั้นเราต้องเข้าใจปัญหาเราก่อนที่เรามาแก้ย้อนกลับไปลูกจ๋าย้อนกลับไปตอนที่เรากำลังจะเข้าเรียนต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ตอนนั้นทำไมภูวินถึงเลือกเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์เหตุผลที่อยากเรียนเนี่ยคือเพราะว่าเราชอบอะไรที่เกี่ยวกับ IT อยู่แล้วเราเป็นคนที่แบบพูดตรงๆเราเป็นเด็กติดเกมคนนึงแหละเราก็แค่รู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วก็เลยเลือกเป็นวิศวกรรม IT สมมติว่าภูวินลูกลองยกตัวอย่างการเอาไปประยุกต์ใช้ค่ะลูกเรียนวิศวกรรมสื่อสารมาลูกจะเอาไปประยุกต์ใช้เป็นงานในอนาคตอะไรยังไงบ้างสมมติว่าถ้าเพิ่มเติมได้คือผลสุดท้ายเราจบมาเราก็ไม่ได้ทำสิ่งที่เราเรียนมาหรอกแต่ว่าเชื่อว่ามันสามารถเป็นพื้นฐานได้และสามารถเอามาประยุกต์ในสายต่างๆได้อย่างเช่นถ้าในการสายการโชว์การแสดงเราก็สามารถไปทำพวกเอนจิเนียร์ได้เอนจิเนียร์เบื้องหลังได้เกี่ยวกับสเตจหรือว่าถ้าน้องๆลงหันไปทางซ้ายของน้องๆก็จะมีพวกพี่ที่เขาดูแลระบบหลังบ้านของทางงานอยู่หรือว่าทางไลฟ์สตรีมมิ่งอยู่ก็ถ้าจบสายไอทีก็ไปทำพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมมันทำได้หลายอย่างมากเลยถูกต้องนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะอีกหนึ่งแอปค่ะอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะนำ AI นะคะมาพัฒนาเหมือนกันนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆเหมือนกันนะคะน้องๆเมื่อกี้พูดไปค่ะแอป Traffy Fondue นะคะถ้าให้เกริ่นถ้าให้พูดคร่าวๆจะเป็นแอปพลิเคชันเหมือนกับการที่สมมติว่าเรามีปัญหาอะไรในเนี่ยเรามองไปทางซ้ายทางขวาในเมืองของเรานะคะบรรยากาศสิ่งแวดล้อมต่างๆของเรามีปัญหาอะไรเราสามารถเนี่ยร้องเรียนหรือว่าบอกไปในแอปนั้นได้เสร็จปุ๊บนะคะมันจะเข้าไปสู่นะคะทางรัฐบาลเลยนะคะโดยตรงเลยหน่วยงานที่เขารับผิดชอบเลยนะคะแล้วก็จะมีการแก้ไขปัญหากลับมาอันนี้คือแอปคร่าวๆนะคะสำหรับ Traffy Fondue ผู้วินเคยได้ยินไหมลูกเคยได้ยินครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ามันถูกใช้ในกรุงเทพมาสักพักแล้วก่อนที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะใช้ได้ทั่วประเทศแล้วเหมือนกันที่พิษณุโลกนี้ก็มีได้เริ่มใช้แล้วด้วยผมรู้สึกว่าอันนี้เนี่ยคือแบบเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยของ user experience ที่ใช้ง่ายและใช้ดีมากๆเพราะว่าถึงแม้เขามีแอปของตัวเองแต่ว่าเขาก็สามารถผูกกับไลน์ของทุกๆคนได้ซึ่งเชื่อว่ายิ่งประเทศไทยทุกคนมีไลน์อยู่แล้วมันใช้ง่ายมากทุกคนคุ้นชินอยู่แล้วดังนั้นแค่แอดเพื่อนแล้วเราแชทโต้ตอบกับตัวแชทบอทของทาง Traffy Fondue แค่นั้นเองแล้วผมรู้สึกว่ามันง่ายมากมันไม่ต้องใช้ความเข้าใจอะไรเยอะทุกคนใช้ได้ค่ะอย่างที่บอกไป user experience คือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนั่นก็คือเป็นประสบการณ์จากผู้ใช้จริงผู้ใช้จริงเนี่ยเวลาใช้พวก AI ต่างๆพวกแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็จะมีปัญหาหรือว่ามีข้อเสียแล้วรู้สึกว่าไม่อยากใช้แต่ว่าตัวนี้ Traffy Fondue เนี่ยเขาปรับมาเรียบร้อยแล้วให้เราใช้ได้ง่ายขึ้นใช่ไหมคะในส่วนตัวของผู้วินเองถ้าสมมติว่าจะให้คิดปัญหาหรือว่าหนูอยากจะแก้หรือหนูอยากจะใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาเกี่ยวกับเรื่อง AI หรือโคดดิ้งเนี่ยมาแก้ปัญหาเนี่ยสมมติว่าหนูคิดขึ้นมาหนึ่งอย่างหนูอยากจะแก้ปัญหาเรื่องอะไรส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมอยากแก้ปัญหาเรื่องพลังงานเพราะว่าAI ที่ทำออกมามันก็มีระบบหลังบ้านที่ต้องรองรับซึ่งระบบหลังบ้านของ AI เนี่ยใช้เซิร์ฟเวอร์หรือว่าใช้พลังงานในการรองรับตรงนี้เยอะมากๆดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องพลังงานพวกหาพลังงานที่มันสามารถจะมาทดแทนกับสิ่งที่กำลังมาในตอนนี้ได้ก็น่าจะดีครับอันนี้ก็เป็นมุมมองของภูวินนะคะในเรื่องราวที่น้องได้ประสบพบเจอมานะคะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะคะแล้วก็สิ่งที่น้องคิดนะคะหรือว่าปัญหาต่างๆที่น้องอยากจะแก้ไขด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะยังไงขอบคุณภูวินมากนะคะขอบคุณค่ะครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะนะคะพักก่อนลูกจ๋านะคะ
นะคะอ่ะนะคะอย่างที่บอกไปนะคะสปีกเกอร์ของเราในวันนี้นะคะถือเป็นตัวพ่อนะคะตัวบิดานะคะทุกคนค่ะตัวปังเลยค่ะของ t r a f f y Fondue นะคะแอปที่แจ้งได้จริงนะคะแล้วก็แก้ได้จริงด้วยนะคะท่านเป็นผู้สร้างค่ะแล้วก็นักพัฒนานะคะแอปพลิเคชันนะคะอันทรงคุณค่านี้เลยค่ะทุกคนค่ะปัจจุบันค่ะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการและนักวิจัยอาวุโสหน่วยบริการนวัตกรรมดิจิทัลสำหรับเมืองสวทชค่ะวันนี้ค่ะท่านจะมาพูดในหัวข้อ AI ในวงการวิศวะรับจบปัญหาเมืองใหญ่ขอเรียนเชิญดร.วสันต์ภัทรอธิคมขึ้นบนเวทีค่ะสวัสดีน้องๆแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็วันนี้โหคนเยอะมากเลยผมก็ตื่นเต้นนะครับตอนมานี่มีใครติดขัดปัญหาอะไรไหมครับวันนี้หาทางเจอหรือเปล่าในชีวิตของเราเนี่ยเวลาเราเดินทางเวลาเรามาที่มอที่นี่เวลาเราไปทำงานใช่ไหมครับน้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็จะได้รับโจทย์จากอาจารย์ใช่ไหมครับเวลาเราใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยเราก็เจอปัญหาต่างๆผมเองก็เป็นคนหนึ่งคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่เวลาใช้ชีวิตเราก็เจอปัญหานะครับทีนี้เผอิญว่าผมเองเนี่ยก็เรียนคณะวิศวะอย่างที่น้องภูวินว่าคณะวิศวะคือคณะที่เป็นตัวพ่อในการแก้ปัญหาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอเราเจอปัญหาเนี่ยเราก็จะใช้ความคิดของเราใช้วิชาที่เราเรียนมาพยายามจะแก้ปัญหานะครับวิศวะเนี่ยแก้ปัญหามาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เลยนะเมื่อก่อนเราไม่มีถนนแล้วเป็นลูกรังใช่ไหมครับเขาก็พยายามหาทางสร้างถนนให้เราเมื่อก่อนเราไม่มีห้องน้ำเขาก็พยายามหาทางสร้างห้องน้ำให้เราไม่มีรถเขาก็สร้างรถให้เราเมื่อก่อนเรามีม้าใช่ไหมครับเขาก็สร้างรถให้เราขึ้นมาอาจจะมาถึงปัจจุบันเมื่อก่อนเราไม่มีโทรศัพท์สมัยผมนี่ไม่มีมือถือนะครับตอนผมเด็กไม่มีมือถือก็ตอนนี้ก็มีมือถือใช่ไหมครับเราสามารถคุยกับใครก็ได้ในโลกนี้เมื่อก่อนเราไม่มีอินเทอร์เน็ตสมัยผมเนี่ยตอนผมเป็นนักเรียนผมเป็นคนแรกที่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตในมหาวิทยาลัยไม่น่าเชื่อนะต่อไปก็สามารถจะคุยกับทุกคนได้ทั่วโลกหาข้อมูลได้เมื่อก่อนเราไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนบนโลกนี้ดาวเทียมก็ช่วยเราในการบอกว่าตำแหน่งของเราอยู่ที่ไหนหลังจากนั้นก็มีโทรศัพท์มือถือมาบอกเราอีกทีใช่ไหมครับเพราะนั้นเทคโนโลยีก็คือการเอาปัญหาเป็นตัวตั้งแล้วก็พยายามจะคิดแก้ปัญหาตอนเรามีโควิดไปออกจากบ้านไม่ได้ถูกไหมครับเราทำยังไงเอ่ยจะกินข้าวก็ต้องสั่งผ่านแอปถูกไหมครับจะช้อปปิ้งก็ต้องสั่งผ่านแอปสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดจากปัญหาว่าเราทำอะไรบางอย่างไม่ได้ทำอะไรบางอย่างไม่สะดวกเราก็ใช้วิชาความรู้ของเราเนี่ยในการแก้ปัญหาสำหรับเท่าที่ฟงดูพวกเรามายังไงเอ่ยมารถบัสมารถมอเตอร์ไซค์มาจักรยานมารถเก๋งเราก็จะมีปัญหาบางทีเราเดินไปแล้วเห็นว่าโอ้โหมีหลุมบ่อใช่ไหมไฟหน้าบ้านใครดับมั่งหน้าบ้านแสงสว่างไม่ค่อยดีมีขยะอยู่หน้าบ้านต้นไม้รกรุงรังสายไฟพาดไปมาถูกไหมครับมีท่อแล้วก็ฝาท่อไม่ยอมปิดอันนี้เป็นปัญหาที่เราเจอหรือแม้แต่ในหอของเราหรือในโรงเรียนของเราอาจจะมีห้องน้ำไม่สะอาดใช่ไหมครับโปรเจคเตอร์ไม่ทำงานอันนี้คือปัญหาที่เราเจอคำถามคือพอเราไปเจอสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเราทำยังไงปกติเราทำยังไงครับห้องน้ำไม่สะอาดเราก็บ่นแล้วก็รีบไปใช่ไหมครับมันจะดีหรือไม่ถ้าเรามีแพลตฟอร์มคล้ายๆกับที่เราเรียกรถสั่งอาหารช้อปปิ้งในทัฟฟี่ฟงดูก็จะเหมือนกันนะครับเปลี่ยนจากอาหารเป็นปัญหาใครไปเจอปัญหาก็สามารถจะเอาเจ้าแอปตัวนี้มาจับคู่ปัญหาของเรากับคนแก้ได้นี่เป็นปัญหาที่เราเจอใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างฟุตบาทไม่ดีฝาท่อหลุมบ่อบ้านใครเป็นอย่างนี้บ้างครับถนนหน้าบ้านใครอันนี้คือปัญหาที่เราเจอนะครับทัฟฟี่ฟองดูก็เกิดมาเพื่อที่จะช่วยเราแก้ปัญหานี้นะครับทีนี้การที่เราจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยวิศวะสอนว่า1เราต้องเข้าใจปัญหานะครับตอนผมทำแรกๆผมก็คิดว่าปัญหานี้น่าจะเกี่ยวกับประชาชนคนเจอมากที่สุดใช่ไหมครับพอเราเข้าไปทำแล้วเราพบว่าคนที่จะมาทำให้เกิดขึ้นเนี่ยต้องมี3คนก็คือประชาชนคนเจอข้าราชการผู้แก้แล้วก็ผู้บริหารในคนที่จะให้อำนาจให้ทรัพยากรในการแก้ฝั่งประชาชน
แทนที่คุณตาหรือพวกเราต้องไปกรอกแบบฟอร์มก็สามารถที่จะแจ้งปัญหาผ่านไลน์ได้เลยนะครับแค่เป็นเพื่อนกับไลน์ชื่อ @tuffyfondue แล้วระบบก็จะค่อยๆคุยกับเราถามว่าเจอปัญหาอะไรปัญหานี้อยู่ที่ไหนขอภาพถ่ายปัญหาหน่อยถาม3คำถามเท่านั้นเองปัญหาเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบผมเข้ามาดูในจังหวัดพิษณุโลกพบว่าจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยมีการแจ้งเรื่องมาแล้วประมาณ 2,000 เรื่อง 2,000 เรื่องนะ85% แก้ไขเสร็จแล้วประมาณ 1,500 เรื่องในมนมีกองสถานที่เอาไปใช้นะครับกองกิจการสถานที่มีเรื่องแจ้งเข้ามาประมาณ 1,500 เรื่องอันนี้เก่งมากกองกิจการสถานที่ 95% แก้ไขปัญหาเสร็จสิ้นอันนี้คือการใช้งานทัฟฟี่ฟองดูตัวอย่างนะครับอย่างเช่นว่าอันนี้ที่กรุงเทพเมื่อ 2-3 วันก่อน9 กรกฎาคมมีกรุงเทพมีของขายเยอะเนาะพิษณุโลกของขายก็เยอะเหมือนกันมีโต๊ะมาตั้งไว้นะครับแจ้งมาตอน20:57 นาทีว่ามีร้านอาหารอินเดียนะครับเอาโต๊ะมาตั้งนะครับแล้วก็บนฟุตบาทถามเราเห็นข้อมูลไหมภายใน3 นาทีเจ้าหน้าที่ของเขตพระนครในที่กรุงเทพนะเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านจัดการย้ายโต๊ะให้อันนี้แก้ปัญหาใน3 นาทีนะครับคนแจ้งให้5 ดาวโดยมีความคอมเมนต์ว่าขอบคุณมากค่ะเร็วจนตกใจเลยผมก็ยังตกใจเลยนะ3 นาทีแก้ได้ลองดูปัญหาต่อไปอันนี้ปัญหาฝาท่อมีใครมีปัญหาฝาท่อเจอฝาท่ออันนี้น่ากลัวมากเลยเนาะกรุงเทพเนี่ยมีฝาท่อคนตกท่อปีละ750 คนต่อปีมีทั่วประเทศเลยจังหวัดอื่นก็มีอันนี้ที่เขตราชเทวีจากเราเคยคิดไหมครับว่าจะมีแอปบางแอปที่ให้ประชาชนให้นักเรียนให้ใครก็ได้ไม่ต้องรู้เลยว่าเป็นใครเพราะเราไม่ถามเลยนะว่าเป็นใครไม่ต้องบอกอายุไม่ต้องบอกเบอร์โทรศัพท์ไม่ต้องบอกเลขบัตรประชาชนแจ้งเข้าไปเพื่อเปลี่ยนฝาท่อจากด้านบนเป็นด้านล่างได้ใน2 ชั่วโมง 54 นาทีนี่คือเหมือนเราสั่งอาหารเลยเหมือนเราช้อปปิ้งเลยนะครับนี่คือสิ่งที่ปัญหาเราเจอแทนที่เราจะบ่นแทนที่จะไปโพสต์ต่อว่าในโซเชียลอันนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งถ้าเราเป็นวิศวะเราเป็นนักคอมพิวเตอร์เราเป็นนัก IT แล้วก็ความรู้ของเราเนี่ยมาช่วยแก้ปัญหามาช่วยสร้างแพลตฟอร์มแบบนี้ได้แต่ถ้าเราเป็นนักเรียนเป็นคนทั่วไปเราก็สามารถหาเครื่องมือแบบนี้มาช่วยแก้ปัญหาทำให้บ้านเมืองของเราดีขึ้นได้ในประเทศไทยตอนนี้มีครบทั้ง77 จังหวัดแล้วนะครับแล้วก็มีประมาณ 3,500 อบตและเทศบาลที่ใช้ทัฟฟี่ฟองดูได้นะครับเรื่องร้องทุกข์ที่รับมาทั้งหมด 910,000 เรื่องนะครับแก้ไขไปแล้ว 77% ประมาณ 700,000 เรื่องนะครับตำรวจที่พิษณุโลกเนี่ยก็รับเรื่องมาประมาณ 1,500 เรื่องนะครับแก้ไขเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยเร็วขึ้นใช้เวลา 3.8 วันนะครับแค่นั้นเองนะครับตอนนี้เรามีเครื่องมือแล้วที่ใช้ในการที่ถามว่าเนื่องจากงานนี้เป็นงาน AI ใช่ไหมครับผมเป็นวิศวกรเราก็ถามว่าเรามีความรู้เราเจอปัญหาทุกคนเจอปัญหากินข้าวก็เจอปัญหาไปโรงเรียนก็เจอปัญหาไปทำงานก็เจอปัญหาเป็นเรื่องปกติเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ทีนี้สิ่งที่เราทำได้คือเราจะแก้เอาความรู้เอาประสบการณ์ของเรามาแก้ปัญหาได้อย่างไรตอนนี้เรามี AI ก็มีคนพูดถึงเยอะมากเลยว่า AI เนี่ยคือตัวร้ายหรือตัวดีเห็นนักเรียน AI ออกมาปีที่แล้วแรกๆก็จะมีคนถามว่าAI เนี่ยเอามาทำการบ้านเนี่ยดีหรือไม่ดีถูกไหมครับตอนนี้บอกได้เลยว่า AI คือตัวช่วยของเรานะครับมันคือเพื่อนของเรามันคือเลขาของเรามันคือที่ปรึกษาของเราว่ามันจะทำให้เราเก่งขึ้นสะดวกขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นในทัฟฟี่ฟองดูเราก็ใช้ AI ในทุกส่วนเท่าที่ทำได้อย่างเช่นตัวแรกภาษาเทคนิคเรียกว่า text summarization ภาษาไทยเรียกย่อความด้านล่างเนี่ยรถบรรทุกที่มาก่อสร้างภายในโครงการตึ๊ดทำดินหล่นบนถนนนะครับอยู่บ่อยครั้งตอนนี้รกไปหมดรถติดจากดินหล่นอันนี้คนแจ้งเข้ามาว่าปัญหาเขาคืออะไรถามว่าถ้าผมต้องการทำย่อข้อความผมให้ AI ช่วยบอกว่าขอไม่เกิน10 ตัวอักษร AI ช่วยเป็นด้านบนดินหล่นถนนทุกเคสทั้ง 900,000 เคส AI ทำให้ผมถ้าผมต้องจ้างคนทำผมไหวไหมโหเดทเลยนะ 900,000 เคสไม่ต้องหลับต้องนอนเลยใช่ไหม AI ใช้เสี้ยววินาทีนะครับเมื่อก่อนต้องถามประเภทปัญหากับประชาชนว่าปัญหาที่คุณแจ้งมาเนี่ย
เป็นประเภทอะไร เป็นถนนหรือเป็นไฟฟ้าหรือเป็นประปาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วคำถามนี้ยกเลิกไม่ถามนะครับให้ AI อ่านจากข้อความยาวๆของประชาชนแล้วดูจากรูปแล้วบอกมาเลยว่าปัญหานี้คือปัญหาอะไรนะครับอันนี้ AI ทำให้อันนี้เด็ดอันนี้เพิ่งเปิดตัวให้ทดสอบเมื่อศุกร์ที่แล้วศุกร์2 ศุกร์ที่แล้วนะครับประมาณ10 วันนะครับเป็นการปรับข้อความที่ไม่สุภาพทางด้านซ้ายรูปที่1ไปเป็นข้อความที่เพราะขึ้นรื่นหูขึ้นในด้านขวานะครับเดี๋ยวอันนี้เป็นตัวอย่างนะคือในการแจ้งเนี่ยบางทีคนเจอปัญหารู้สึกไงแบบโกรธนิดนึงหงุดหงิดนิดนึงก็แบบพูดตรงๆถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เราฟังอย่างนี้แล้วเราไงเราก็อาจจะรู้สึกน้อยใจนิดนึงโกรธนิดนึงหงุดหงิดนิดนึงใช่ไหมก็ไม่อีโคซิสเต็มไม่ค่อยดีเราก็ขอให้น้อง AI มาแปลงเป็นข้อมูลทุกเคสตอนนี้ถ้าเราเจอว่ามีคำหยาบคำไม่เหมาะสมคำไม่สุภาพคำประโยคที่รู้สึกว่าทำแล้วคนอ่านจะรู้สึกไม่ดี AI ช่วยได้นะครับมีอย่างอื่นอีกอันนี้เรากำลังทำต่อไปเรากำลังบอกว่าเมื่อมีปัญหาแล้วเดี๋ยวเราจะให้ AI เนี่ยช่วยแนะนำวิธีการแก้ปัญหาให้ด้วยทั้งแบบเบื้องต้นและแบบระยะยาวถาวรนี่ AI บอกว่าถ้าปัญหาท่อระบายน้ำเนี่ย AI แก้ไง1รีบซ่อม2เพิ่มแสงไฟ3ติดป้ายเตือนนี่แบบเร่งด่วนนะถ้าแบบระยะยาวคือเปลี่ยนรูปแบบฝาท่อไปเลยอาจจะยังไม่ใช้แล้วแบบคอนกรีตหรือว่าปรับปรุงระบบระบายน้ำเลยหรือเพิ่มพื้นที่เดินทางเทินเท้านะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำจาก AI ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับแปลว่าอะไรที่แสดงให้เห็นทั้งหมดนี้ก็แปลว่าเมื่อเรามีปัญหาผมก็ไม่เคยคิดว่าเราจะมีแพลตฟอร์มมาทำแบบนี้ได้แต่พอเราเห็นแนวทางการแก้ปัญหาของการสั่งอาหารเรียกรถจองโรงแรมซื้อของเราก็พบว่ามันก็เรื่องเดียวกันนี่นาแค่เปลี่ยนอาหารรถเป็นปัญหาเท่านั้นเองก็เลยเอามาจับร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือบอกว่าเมื่อเราเจอปัญหาให้ลองฝึกคิดฝึกสกิลใหม่นี้ดูว่ามองปัญหาคือโอกาสเพราะทุกอย่างในโลกนี้ที่ดีขึ้นได้เกิดมาจากปัญหาทั้งนั้นและโอกาสที่เกิดขึ้นเกิดจากการแก้ปัญหานั้นๆในอดีตแล้วเรามีน้อง AI ตอนนี้เราอยู่ที่ความสำคัญตอนนี้คือนอกจากอันนี้คือสกิลปกตินะเปลี่ยนปัญหาเป็นโอกาสโดยใช้น้อง AI เนี่ยเป็นตัวช่วยของเราเขาคือเครื่องมือชั้นดีใช่ไหมครับเป็นที่ปรึกษาได้คำนวณให้เราได้หน้าจอต่างๆสามารถให้เขาสร้างให้ได้ความคิดของเราอย่างเช่นวันนี้ผมถามเขาเลยว่าผมจะมาบรรยายการใช้ AI ให้กับนักเรียนนักศึกษาคุยเรื่องอะไรดีเขาบอกเลยว่าต้องสร้าง inspiration เอา AI มาบอกว่ามันคืออะไรแล้วสุดท้ายให้จบด้วยว่าปัญหาคือโอกาสแต่คุณคืออนาคตที่จะมี AI มาช่วยแก้ปัญหาขอบคุณครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับดร.วสันต์ค่ะในอนาคตค่ะมีแพลนว่าจะมีการพัฒนาฟีเจอร์ต่างๆหรือว่าสเกลของปัญหาไปถึงไหนอะไรยังไงบ้างคะดร.ค่ะครับปีนี้เราจะได้งบประมาณมาเพิ่มนะครับแล้วก็จะลงพื้นที่หลายจังหวัดทั่วจะให้ทั่วประเทศเพื่อที่จะสร้างการรับรู้แล้วก็เชิญชวนหน่วยงานเข้ามาใช้ให้ทั่วประเทศมากขึ้นครับซึ่งจริงๆแล้วค่ะ AI ค่ะสำคัญกับการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้มากขนาดไหนคะอาจารย์มากๆเลยครับมันทำได้ตั้งแต่ช่วยเราคิดเช่นเราบอกว่าเรามีปัญหาแบบนี้นะช่วยคิดหน่อยว่าจะทำแอปพลิเคชันแบบนี้มีฟีเจอร์อะไรดีถ้าฟีเจอร์แบบนี้ดีช่วยเขียนหน้าจอที่ดีให้หน่อยบาง AI เนี่ยเก่งถึงขั้นว่าวาดหน้าจอใส่กระดาษแล้วโยนไปแล้วบอกว่าเขียนโค้ดให้หน่อยก็ทำได้อย่างนั้นเลยค่ะแต่ว่าพอฟังอย่างนี้ค่ะอาจารย์น้องๆหลายๆคนค่ะที่กำลังจะเรียนต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์อาจจะรวมทั้งตัวภูวินเองด้วยซ้ำรู้สึกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ทำอย่างไรล่ะถ้า AI มาเก่งกว่าฉันล่ะจะเป็นการแย่งงานฉันไหมในปัญหานี้ค่ะอาจารย์ค่ะแนะนำอย่างไรดี AI จะแย่งงานคนที่ใช้ AI ไม่เป็นแต่จะไปให้งานกับคนที่ใช้ AI เป็นไม่ใช่ AI มาแย่งงานเราแย่งงานคนที่ใช้มันไม่เป็นค่ะดังนั้นเราต้องเรียนรู้และใช้ AI ให้เป็นประโยชน์ประกอบกับตัวเราด้วยนะคะอย่างที่ได้
เปิดนะคะให้น้องๆทุกคนนะคะสแกน QR code นะคะเรื่องคำถามต่างๆนะคะที่อาจจะอยากถามนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นะคะหรือว่าภูวินเองก็ตามนะคะเดี๋ยวเราจะเลือกสักประมาณ 2-3 คำถามนะคะว่ามีคำถามอะไรนะคะขึ้นมาให้ได้ตอบกันบ้างนะคะถามน้องภูวินนะคะถามว่าได้ใช้ AI กับการเรียนวิศวะอย่างไรบ้างโหใช้เยอะเลยครับผมคือโดยเฉพาะ2 ปีสุดท้ายเพราะว่าผมถือว่าเป็นรุ่นที่อยู่ตรงกลางและกันเริ่มมีพวก generative AI เข้ามาให้เราได้ใช้ตอนผมอยู่ปี 3ก็เลยได้ลองใช้ดูแล้วก็อย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยแหละมันสามารถใช้ในการเขียนโค้ดได้ซึ่งช่วยเรามากๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนเขียนโค้ดไม่เก่งผมเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเข้าใจหลักการมันแต่เราเป็นคนที่จำคำสั่งที่จะต้องใช้ไม่ค่อยได้ดังนั้นการที่มันมีเหมือนแชทบอทที่เราจะถามถ้าใครที่เขียนโค้ดจะรู้จัก Stack Overflow กันก็คือเป็นเหมือนเว็บไซต์เป็นเหมือนแบบตัวอย่างว่าแบบใครเขาเคยทำอะไรแบบไหนมาบ้างตอนที่ผมเรียนก็พอมีพวก generative AI มาให้ใช้ก็ถามเขาไปได้เลยว่าอยากได้ฟังก์ชันนี้อยากได้ทำแบบนี้ต้องเขียนอะไรยังไงซึ่งมันก็ให้เราได้เลยเหมือน AI มาอำนวยความสะดวกมากกว่าแต่ว่าโดยเนื้อความคิดที่เราต้องใช้แล้วมันมาจากตัวเรานั่นแหละ AI อำนวยความสะดวกเอามารวมกันปุ๊บประกอบกันปุ๊บใครใช้เป็นอย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้ก็จะสามารถไปรุ่งโรจน์เลยทีนี้ในการเรียนในการทำงานแต่ก็มีคำเตือนด้วยว่าโดยเฉพาะพวก generative AI generative AI คืออะไร generative AI คือพวกแชทบอทต่างๆที่เราใช้กันเนาะคำเตือนก็คือว่ามันถูกหรือมันผิดตัว AI เองก็ไม่รู้ดังนั้นอยู่ที่เราที่จะต้องไปเช็คว่ามันถูกหรือมันผิดหรือเปล่ายังไงก็ต้องเป็นตัวเราอยู่ดีใช่นะคะโอเคไปที่คำถามต่อไปค่ะเราสามารถพัฒนา AI โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรมได้ไหมคะเราสามารถใช้ AI โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรมได้เนี่ยเจ้าของบริษัทที่ตอนนี้ใหญ่ที่สุดในโลกนะชื่อ NVIDIA เขาก็ออกมาพูดแล้วว่าการเขียนโปรแกรมในยุคถัดไปเนี่ยไม่ต้องเขียนโค้ดจะกลายเป็นการคุยเหรอฮะจะกลายเป็นการคุยแล้วออกมาเป็นแอปพลิเคชันเลยเหมือนเราพูดเราบอกความต้องการให้กับ AI แล้ว AI จะจัดการให้เราเรียบร้อยโดยที่เราไม่ต้องเขียนโค้ดออกมาเป็นโปรแกรมหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆใช่ครับโอ้โหล้ำนะนะคะแล้วอาจจะหนูว่าหนูอยู่ทันเพราะนั้นมันจะเน้นที่ไอเดียของเราเท่านั้นว่าเราเข้าใจโจทย์จริงไหมแตกต่างจากคนอื่นขนาดไหนการเขียนโค้ดก็จะกลายเป็นแมคานิกที่ไม่จำเป็นจะลดลงความสำคัญลงแต่อย่างที่บอกว่ามันจะถูกใจหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็ต้องมาดูกันแหละผลสุดท้ายถ้าใครอยากได้อะไรที่มันถูกใจจริงๆก็อาจจะต้องจ้างคนอยู่ดีหรือต้องเขียนเองได้นะคะอย่างที่บอกไปเลยนะคะน้องภูวินก็บอกไปในตอนต้นแล้วนะคะมันอยู่ที่ปัญหามากกว่านักวิศวกรรมศาสตร์โดยเฉพาะวิศวะ IT เนี่ยนะคะเป็นนักแก้ปัญหาเลยไม่ว่าจะปัญหาอะไรก็ตามนะคะสามารถนำมาปรับใช้ได้นะคะไม่ว่าจะเป็น AI นะคะหรือว่าโคดดิ้งต่างๆได้นะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆค่ะทุกคนวันนี้ค่ะหวังว่าน้องๆนะคะจะได้รับแรงบันดาลใจกันไปนะคะกลับบ้านไปนะคะหลายๆคนนะคะใครอยากไปสายวิศวะ IT เนาะหรือว่าสายเทคโนโลยีต่างๆนะคะก็พอจะเห็นแนวทางแล้วนะคะว่าต้องฝึกฝนอะไรบ้างนะคะหรือว่ามี mindset แบบไหนบ้างนะคะในวันนี้ค่ะยังไงต้องขอบคุณนะคะดร.วสันต์ภัทรอธิคมค่ะผู้อำนวยการและนักวิจัยอาวุโสหน่วยบริการนวัตกรรมดิจิทัลสำหรับเมืองสวทช.ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะภูวินตั้งศักดิ์ยืนค่ะขอบคุณภูวินด้วยนะคะขอบคุณค่ะนะคะอย่าลืมนะคะตามไปบูสต์สมองกันต่อนะคะกับ AI Talk Session ค่ะในแคมเปญ Brands Brain Camp บูสต์สมองเด็กไทยสู่โลก AI ไร้ขีดจำกัดค่ะตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางแล้วนะคะเหลืออีก4ครั้งให้ได้ติดตามกันนะคะครั้งต่อไปค่ะใครว่างนะคะชาวพิษณุโลกนะคะขึ้นเหนือไปอีกสักนิดนึงนะคะไปเชียงใหม่กันนะคะไปพบกับไปไหมไปพบกับใครคะ
ไปพบกับโฟร์ได้นะคะที่เชียงใหม่นะคะ วันนี้ค่ะขอขอบคุณนะคะแบรนด์ซุปไก่สกัดค่ะ และขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมผู้ฟังนะคะที่อยู่ในฮอลล์นี้ทั้งหมดทุกคนเลยนะคะ ใครค่ะที่ดูคอนเทนต์นะคะอยู่แล้วนะคะก็ชอบหรือว่าอยากแชร์นะคะรบกวนค่ะฝากติดแฮชแท็กของเราในวันนี้นะคะแฮชแท็ก brandsbraincamp ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดแฮชแท็กค่ะ brandsbraincamp x puvin ด้วยนะคะอย่าลืมค่ะติดตามย้อนหลังนะคะแล้วก็เตรียมพร้อมเข้าสู่โลกดิจิทัล AI ได้นะคะที่ www.brandsbraincamp.com นะคะทุกคนค่ะวันนี้ค่ะพวกเราหมดเวลาลงแล้วนะคะแต่ว่าขออนุญาตค่ะเก็บภาพความประทับใจกันไว้หน่อยดีกว่านะคะเดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันนะคะเรียนเชิญนะคะ